สวัสดีครับผมลัสโซนี่ก็เป็นคลิปบริการแรกของผมครับผมอันนี้อยู่ที่สนามสปีดมิลนะครับแล้วก็เอาจริงคลิปนี้แหละผมก็ถ่ายมานานแล้วล่ะแต่แค่ขี้เกียจตัดเฉยๆวันนี้ก็มากับเจ้า E433 ผมก็ถ้ามีการผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับผมไปลุยกันครับห้องนี้ขวามีโดนโทษครับขวามีคนหนึ่งขอโทษครับเสียงดังได้ปะเดี๋ยวยิงกดให้เดี๋ยวกดขวาให้โดนไม่มีครับด้านหลังโกดังน่าจะมีฝั่ง A9 ครับ